สวัสดีครับผมชื่อกิดิโอนนะครับเป็นศิษยาบาลที่คิดจากบ้านนมใจก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการเปิดบ้านเปิดใจซึ่งเป็นภารกิจที่เราจะเชิญแขกมาเปิดใจและแบ่งปันชีวิตของเขาสู่พี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้เรียนรู้ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นและวันนี้นะครับแขกที่เราเชิญมาก็คืออาจารย์สุริยันนะครับซึ่งเป็นศิษยาบาลที่คิดจากบ้านนมใจเหมือนกันนะครับยินดีต้อนรับอาจารย์สุริยันครับครับผมสวัสดีครับซึ่งเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคำพยานจากชีวิตจริงมีพลังอำนาจที่จะส่งผลต่อผู้ที่เผชิญสถานการณ์เดียวกันนี้นะครับที่เขาจะสามารถผ่านมันไปได้ซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์สุริยันก็จะได้มาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของท่านนะครับซึ่งเรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวชีวิตของท่านนั้นเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่อาจารย์สุริยันจะมารู้จักพระเจ้าเนี่ยชีวิตของอาจารย์สุริยันเป็นยังไงบ้างคือตอนจริงเรื่องยาวมากเลยเนาะก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้าเป็นคริสเตียนนะครับเมื่อก่อนผมทำงานบริษัทเนาะซึ่งตรงนั้นเรามีเพื่อนฝูงมากมายเลยนะครับเป็นเพื่อนฝูงทั้งเหล้าทั้งยาสารพัดนะครับก็คือโดยรวมแล้วเป็นคนที่มีชีวิตค่อนที่จะล้มเหลวนะครับเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนที่จะเรียกว่าอะไรสุดโต่งนะครับเราเคยหลงพลาดเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะครับนั่นแหละเคยมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะล้มเหลวจนเละนะครับผมแล้วอาจารย์สุริยันมารู้จักพระเจ้าได้ไงครับจนวันหนึ่งเนาะเราทำงานที่โรงงานที่แถวนวนครแถวอยุธยานะครับผมทีนี้วันหนึ่งเราโดนไล่ออกจากงานนะครับจึงเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับก็เคยคิดจะมาอยู่พัทยาตรงนี้เนาะแต่ว่าเนื่องด้วยเราห่วงหลายอย่างห่วงกินห่วงเที่ยวห่วงสารพัดด้วยไม่อยากจะมาแต่วันหนึ่งเราโดนไล่ออกจากงานนะครับก็เลยงั้นลองมาอยู่กับแม่ดูที่พัทยานะครับซึ่งแม่ก็เป็นคนที่อยู่ในโบสถ์รู้จักพระเจ้าก่อนเราอยู่แล้วนะครับก็เลยได้เริ่มเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็มีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆมาครับก็คือเมื่อก่อนนี่เหมือนกับพึ่งพาตัวเองเนาะพึ่งพาความรู้ความสามารถตัวเองตลอดเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งเหมือนกับว่าเราพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วงานที่เคยเราทำแล้วได้เงินก็ไม่มีให้ทำแล้วครับแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาจารย์สุริยันรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนเนาะคือเรามองย้อนกลับไปอดีตเราเนี่ยชีวิตเราค่อนข้างที่เละนะครับเป็นคนที่เกเรนะครับแล้วก็หาเงินมาได้ไม่เคยเหลือนะครับแล้วก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าได้ชื่นใจเลยนะครับทีนี้ก็เลยเรามาคิดถึงอยากมีชีวิตใหม่นะครับอยากเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเอาจริงตัวผมเองเนี่ยผมเคยคิดเสมอว่าอยากเปลี่ยนแปลงแหละเอาจริงอยากจะเลิกยาเสพติดนะครับแต่เราไม่สามารถเลิกได้ผมนับ1เป็น100ครั้งมาแล้วนะครับผมเคยเลิกวันนี้นะครับนับปีไม่เกิน3วันหรอกจะมีเพื่อนเอามาให้นะครับสุดท้ายมันก็กลับไปทางเดิมแล้วมันก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยมานะครับจนผมย้ายมาอยู่พัทยาเนี่ยอยู่พัทยามันก็ยังมีสิ่งเดิมที่มันเข้ามาเล่าเรื่องเราอยู่พวกยาเสพติดนี่นะครับถูกต้องครับผมไปขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็มีเพื่อนฝูงที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้อยู่แล้วสุดท้ายมันก็เข้าอีหลอบเดิมนะครับจนวันหนึ่งนะครับผมโดนรวบไปที่แถวตลาดไฟเบิร์ดพญาใต้นะครับโดนตำรวจจับถูกต้องครับผมโดนตำรวจจับไปบำบัดนะครับก็เลยออกมาผมอยากมีชีวิตใหม่นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาคือตอนที่อาจารย์สุริยันขี่ไปแล้วไปเจอคุณพ่อใช่ไหมครับที่กำลังเก็บของเก่าอยู่ด้วยใช่ไหมครับครับผมอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจผมมากเลยนะครับตอนนั้นครอบครัวผมค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเลี้ยงหลานด้วยเนาะเลี้ยงหลานด้วยเลี้ยงแล้วก็พ่อแม่ด้วยนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าครอบครัวจะลำบากนิดนึงเงินไม่พอใช้ในครอบครัวนะครับเงินซื้อข้าวซื้อแล้วก็ไม่พอนะครับแต่ณขณะเดียวกันเนี่ยพ่อผมก็มีอาชีพในการเก็บของเก่าเก็บขยะอะไรพูดง่ายๆนะครับแต่ณเวลานั้นน่ะผมกลับใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะเละเทะอยู่นะครับไปขับมอเตอร์ไซค์ได้เงินมาผมไปเสพยานะครับแล้วก็ผมก็ได้ใช้ชีวิตณวันนั้นคือเราไปเสพกันนั่นแหละกับเพื่อน
ในห้องหนึ่งนะครับ ถึงตี 2 ตี 3เลยนะครับ ก็หมดตังค์ไปหลายบาทในการเสพตรงนั้นนะครับ ทีเนี้ยตอนขากลับเนาะผมขับรถกลับบ้านมาผ่านซอยยูเมะนะครับ เห็นพ่อตัวเองกำลังคุยขยะคุยเพื่อเอาของมาขายนี่แหละ ได้เงินมาก็มาซื้อข้าว ให้เรากินให้หลานเลี้ยงหลานด้วยนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าน้ำตาผมตกในเลยนะครับ ก็เลยมองกับคำถามตัวเองกลับมาว่า เอ๊ะทำไมในขณะที่เราครอบครัวลำบากอยู่เนี่ย เงินที่หามาได้เนี่ยแทนที่จะไปจนเจือครอบครัว ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่กินนะครับ เรากลับเอาเงินเนี่ยที่มีเนี่ยได้มาเนี่ยไปเสพยาซะแล้วปล่อยให้ครอบครัวลำบากนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมเสียใจมาก แล้วก็โกรธตัวเองมาก วันนั้นน้ำตาตกนะครับ ก็เป็นจุดเปลี่ยนว่านั่นแหละ พระเจ้าผมอยากเลิกยา ผมอยากมีชีวิตใหม่ ผมไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้ว พระเจ้าช่วยผมด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าเราได้รับการหนุนกำลังใหม่จากพระเจ้าเนาะเรารู้สึกว่าเรามีกำลังบางอย่างที่เราไม่สามารถบอกได้ที่เราสามารถที่จะหยุดยาเสพติดได้ ซึ่งเราเองก็พยายามหลายครั้งแล้วนะครับแต่มันก็ทำไม่ได้ ใช่ครับ จนกระทั่งมีพระเจ้าเข้ามาช่วย ใช่ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถูกต้องครับ โอ้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับซึ่งวันนี้อาจารย์สุยันก็ทำงานหรือว่าทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้ผมมีอาชีพเป็นช่างตัดผมครับ เปิดร้านตัดผมชายอยู่ เป็นร้านของตัวเองเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ เป็นร้านตัวเองเลยก็ร้านนี้ก็เกิดขึ้นจากพระเจ้านั่นแหละนะครับ เพราะว่าร้านนี้ผมเริ่มจากการที่ไม่มีเงินสักบาทเลยในการทำร้านนะครับ แต่เราเริ่มด้วยความเชื่อกับพระเจ้ากับพี่น้องที่หันเผื่อเรา ครับผม นะครับก็ลงมือโดยการที่มีเงินไม่กี่บาทเอง ครับผม นะครับ แต่ก็มีพี่น้องนะครับที่เข้ามาซัพพอร์ตการทำร้านแล้วก็มีที่จากบ้านลำใจด้วยที่เสริมเข้ามาแล้วก็มีพี่น้องที่มูลนิธิของแชร์เลิฟนะครับก็ได้มามีส่วนในการซัพพอร์ตในการที่ให้ร้านเกิดขึ้นได้ และเราก็เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าไม่มีพระเจ้าสิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วอีกสำคัญอย่างหนึ่งคืออยากให้ร้านที่เราเปิดมาเนี่ยเป็นที่รองรับสำหรับนักเรียนที่จบใหม่จากเรียนตัดผมชายมาอย่างเงี้ยครับเพราะเข้าใจเลยว่าช่างจบใหม่มาเนี่ยเขาหาร้านลงค่อนข้างจะลำบากนะครับให้เป็นหนึ่งช้อยเนาะที่ร้านเราจะเป็นหนึ่งช้อยที่เด็กจบใหม่ปุ๊บอยากจะมาศึกษาที่นี่อยากจะมาลองเทสดูก็สามารถมาได้ครับ แล้ววันนี้ลูกค้าเป็นไงบ้างครับ ลูกค้าก็โอเคครับผมถือว่าเพียงพอในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาเงินของเราบางส่วนที่ได้มาเนี่ยไปซัพพอร์ตพี่น้องช่วยเหลือคนยากลำบากนะครับแล้วก็ได้มีส่วนในการที่จะช่วยเหลือซัพพอร์ตในโบสถ์ด้วยเป็นบางส่วนทุกวันเสาร์ที่3เนี่ยที่จากบ้านลมใจเนี่ยผมก็จะมีการเปิดตัดผมฟรีให้พี่น้องตรงนั้นด้วย แล้วที่เข้าไปตัดผมในสถานนี้นะครับในเรือนจำเด็กอันนั้นคือ มีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายยังไงครับ เราได้มีโอกาสไปทำงานกับพี่น้องเนาะที่ไปตัดผมฟรีที่ในสถานพินิจนะครับตัดให้น้องๆนะครับส่วนหนึ่งคือไปช่วยตัดผมให้เขานั่นแหละนะครับแต่ว่าประเด็นหลักเราคืออยากไปประกาศข่าวประเสริฐกับน้องเขาด้วยนะครับข้างในอยากให้ข้างในเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องราวของพระเจ้าด้วยนะครับว่าพระเจ้าดียังไงนะครับ นายสุยันนี่ก็คือเป็นชียบาลที่แยกบ้านลมใจด้วยใช่ไหมครับ ครับผมจริงๆผมเป็นผู้ช่วยนะครับ เป็นผู้ช่วยของศิษยาธิบาลที่นั่น ก็จากคนที่เคยติดยาเคยติดคุกมาเคยถูกจับด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้ววันนี้นะครับกลายมาเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ใช่ครับ กลายเป็นคนที่มาเป็นคนที่สามารถที่จะสอนคนอื่นได้ ครับผม ก็ทั้งหมดนี่มาจากพระเจ้าเนาะมีอะไรที่อาจารย์เรียนอยากจะฝากกับผู้คนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่ารู้จักพระเจ้าแล้ว แต่ว่ายังเดินไม่ตรงทางหรือว่าหนุนใจเขาไหมครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าหลายครั้งที่เราหลงทางไปเนาะ
เราเดินทางผิดนะครับเราเคยไปหลงเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือสิ่งต่างๆ ที่มันไม่ดีนะครับแต่วันหนึ่งถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากมีชีวิตใหม่นะครับเข้าใจแล้วว่าผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยเขาไม่อยากอยู่อย่างนั้นหรอกเขาอยากจะเลิกผมเชื่อได้เลยว่า100%แต่ละคนอยากมีชีวิตดีทั้งนั้นนะครับแต่ว่าหลายครั้งนะครับเราเลิกแล้วมันเลิกไม่ได้ถูกไหมครับมันเป็นเรื่องยากเนาะอยากให้พี่น้องลองเปิดใจให้พระเยซูนะครับเข้ามาพระเจ้านะครับแล้วก็เชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้นะครับในพระเยซูทุกอย่างเป็นไปได้พี่น้องเมื่อเราหาพระเจ้าแล้วนะครับเราเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนะครับคนที่เคยติดยาจะสามารถเลิกยาเสพติดได้ถ้าเขาเปิดใจให้พระเยซูนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังคำพยานชีวิตของอาจารย์สุริยันนะครับที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงท่านนะครับที่พระเจ้าได้ยกชูท่านผมก็เชื่อว่ามีพี่น้องอีกหลายคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับก็หวังว่าคำพยานนี้จะเป็นที่หนุนใจอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะให้ทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตวันนี้เราต้องขอบคุณอาจารย์สุริยันนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแขกในรายการของเราและคำพยานของอาจารย์สุริยันนะครับมีพลังมากก็ไว้พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ